นับตั้งแต่ที่เราเจอแมวเชื่อไหมคะชีวิตที่แสนน่าเบื่อก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแมวทำให้ความเหงาหายไปและตั้งแต่มีเขาเราไม่เคยรู้จักคำว่าเงินเก็บรู้จักแต่เก็บเงินปลายทางกับเก็บในความทรงจำทั้งอาหารทั้งทรายของเล่นค่าน้ำค่าไฟแอร์กูยังผ่อนคิดดูผ่อนนานไม่ว่าแต่ลูกค้าต้องได้นอนแอร์เปิดแอร์เย็นฉ่ำทั้งวันแม่มันตากแดดหน้าดำทำงานหาเลี้ยงบางครั้งกูก็คิดนะว่าเจ้ากรรมนายเวร